สวัสดีครับในบทนี้เรามาดูกันว่าโรคต่างๆที่จะทำให้เกิดความพิการบนใบหน้าและศีรษะเนี่ยมีอะไรบ้างมีการแบ่งกลุ่มความพิการบนใบหน้าและศีรษะเนี่ยได้ออกเป็น2กลุ่มก็คือชนิดที่เป็นแต่กำเนิดกับชนิดที่เป็นหลังจากกำเนิดมาแล้วในประเภทที่เป็นตั้งแต่เกิดเราก็ทุกคนคงรู้ดีนะครับเรียกว่าเป็น congenital deformity หรือความพิการที่เป็นแต่กำเนิดอันนี้ไม่ว่าจะเกิดกับอวัยวะใดของร่างกายในทางการแพทย์เนี่ยเราก็จะเรียกว่า anomaly เช่นกรณีนี้ก็เป็น craniofacial anomaly ถ้าเป็นอวัยวะอื่นเช่น cardiac anomaly lung anomaly ส่วนกลุ่มที่เป็น acquired deformity ก็คือเกิดมาแล้วเนี่ยถึงจะมีความผิดปกติที่ทำให้ผิดรูปหรือพิการอันนี้ก็เหมือนกับการแพทย์หรือความผิดปกติส่วนอื่นนะครับก็คือที่เรามักจะคุ้นเคยกัน trauma tumor infection vascularย้อนกลับมาดูที่กลุ่มที่เป็น congenital craniofacial anomaly กลุ่มนี้เนี่ยมีผู้ที่เคยแบ่งไว้ออกเป็น5กลุ่มย่อยกลุ่มแรกเรียกว่ากลุ่ม cleft อันนี้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับอันนี้ทุกคนต้องรู้จักกลุ่ม cleft เนี่ยก็แสดงออกให้พวกเราได้เห็นได้ในลักษณะที่จะพบว่ามีเนื้อเยื่อบริเวณใดบริเวณหนึ่งเนี่ยแหว่งหายไปถ้าไม่แหว่งก็จะสร้างขึ้นมาน้อยกว่าปกติตัวอย่างที่เห็นชัดๆเป็นที่รู้จักกันดีก็คือปากแหว่งเพดานโหวนะครับ cleft lip and cleft palate อีกตัวอย่างหนึ่งในกลุ่มนี้คือเรียกว่า cleft เนี่ยนะครับก็คือโรคที่เรียกว่า facial cleft ซึ่งถ้าไปค้นดูในฐานข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยจะมีชื่ออื่นๆคล้ายๆกันซึ่งก็คือโรคเดียวกันนะเช่น craniofacial cleft หรือ rare facial cleft ทีนี้ในภาษาไทยผมก็บัญญัติคำขึ้นใช้เองมาหลายปีละว่าโรคใบหน้าแหว่งแต่กำเนิดเพราะว่าคำนี้ยังไม่เคยมีการบัญญัติไว้ในพจนานุกรมไทยถ้าสังเกตดูคำว่า facial clefts นะมันจะมีตัวอักษร S ต่อท้ายเสมอเลยเหตุผลก็เป็นเพราะว่าผู้ป่วยด้วยโรค facial clefts นี้เนี่ยมักจะมีรอยแหว่งอยู่หลายตำแหน่งแล้วตัวโรคใบหน้าแหว่งแต่กำเนิดอันเนี้ยหรือ facial clefts อันนี้นะครับก็มีรอยแหว่งในลักษณะที่แตกต่างกันได้ถึง16แบบลักษณะการแบ่ง16แบบอันเนี้ยเกิดทำโดยนายแพทย์พอล เทสเซอร์ซึ่งถือว่าเป็นบิดาของวงการ craniofacial surgery ในกลุ่ม cleft นี้นะยังมีโรคอื่นๆที่สำคัญเช่น craniofacial microsomia Treacher Collins syndrome Golden Heart syndrome congenital craniofacial anomaly กลุ่มที่2เรียกว่ากลุ่ม synostosis กลุ่มนี้เนี่ยจะมีการแสดงออกด้วยการที่กระโหลกศีรษะเนี่ยจะมีการเชื่อมติดกันผิดปกติแล้วมนุษย์เราพอเกิดมาเนี่ยจะมีกระดูกกระโหลกศีรษะหลายๆชิ้นเช่น frontal bone parietal bone occipital bone กระดูกพวกนี้ต่อกันอยู่รอยประสานกันระหว่างกระดูกพวกนี้ในทางการแพทย์เราเรียกว่า cranial suture ที่ส่วนบนที่เป็นกระโหลกศีรษะเนี่ยจะมี cranial suture อยู่10รอยประสานและไม่ได้มีแค่นั้นเรามีรอยประสานที่อยู่ที่ฐานกะโหลกศีรษะอีก8รอยประสานมีอะไรบ้าง petro-occipital suture 1 คู่ spheno-occipital suture 1 คู่ petro-squamous suture 1 คู่แล้วก็ petro-tympanic suture อีก1 คู่การที่กะโหลกศีรษะมนุษย์เราตอนเกิดมาไม่ได้เป็นกระดูกชิ้นเดียวเนี่ย
มันจะเอื้อให้สมองของทารกขยายขนาดได้โดยกระดูกแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีการสร้างเนื้อกระดูกขึ้นใหม่ตรงตำแหน่งที่เป็น cranial suture ซึ่งจะเกิดไปตลอดช่วงที่สมองของมนุษย์เราเนี่ยยังคงมีการขยายขนาดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสมองมีขนาดใหญ่ขึ้นกระดูกกระโหลกศีรษะแต่ละชิ้นก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นตามไปด้วยถ้าเราเอานิ้วกดที่กระโหลกศีรษะแต่ละชิ้นในทารกที่เกิดมาใหม่ๆเลยเนี่ยเราจะพบว่ามันยุบแยกกันได้นะครับยุบยวบแยกกันได้เลยแต่พอเรามีอายุมากขึ้นสมองเนี่ยจะมีการขยายขนาดลดลงจนกระทั่งในที่สุดจะไม่ขยายขนาดเลยนะฮะแต่ถ้าเรามองดูเนี่ยเราก็จะยังคงพบว่ากระโหลกศีรษะเนี่ยจะมองเห็นได้แยกเป็นชิ้นๆแล้วก็เห็น cranial suture ชัดเจนเพียงแต่จะขยับแต่ละชิ้นแยกกันไม่ได้อีกต่อไปโรคในกลุ่มนี้เนี่ยทางการแพทย์เราเรียกว่า craniosynostosis ปัญหาเนี่ยเกิดที่ cranial suture คือมันไม่มีความเป็นรอยต่อไม่มีความเป็นรอยประสานกระดูกกระโหลกศีรษะ2แผ่นก็จะมองเห็นเป็นแผ่นเดียวมีการเชื่อมกันหายไปเลยเหลือแผ่นเดียวเพราะฉะนั้นกระดูกกระโหลกศีรษะทั้ง2ชิ้นนี้เนี่ยมันจะไม่มีการสร้างเนื้อกระดูกใหม่ไม่มีการขยายขนาดเมื่อเรามองดูกระโหลกศีรษะส่วนนั้นเนี่ยส่วนที่มีความผิวตินั้นเนี่ยเราจะพบว่ามันคงรูปเดิมไว้ตั้งแต่ตอนที่เกิดมาจะไม่ยอมให้สมองที่อยู่ด้านล่างเนี่ยดันออกมาถ้ากระโหลกศีรษะ2ชิ้นมีการเชื่อมติดกันผิดปกติแล้วก็เป็นเพียงตำแหน่งเดียวนะคือเป็นที่ cranial suture เดียวเราจะเรียกว่า single suture cranial synostosis แต่ถ้ามีความผิดปกติที่ cranial suture หลายๆตำแหน่งหลายๆรอยประสานนะครับมีการเชื่อมผิดปกติกันหลายๆชิ้นเลยอย่างนี้จะเรียกว่า multiple suture cranial synostosis กลุ่มถัดไปกลุ่มที่3ของ congenital craniofacial anomaly เราเรียกว่า atrophy hypoplasia กลุ่มนี้เนี่ยจะมีการแสดงออกด้วยการที่อวัยวะหรือส่วนบนใบหน้าหรือศีรษะเนี่ยจะเล็กกว่าปกติ atrophy คือภาวะฝ่อเหี่ยวของอวัยวะหรือส่วนใดส่วนหนึ่งที่จริงๆแล้วเคยมีขนาดปกติมาก่อนเช่นโรค progressive hemifacial atrophy โรคนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อว่า Romberg syndrome หรือ Perry-Romberg syndrome ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะมีใบหน้าฝ่อเหี่ยวในช่วงวัยรุ่นส่วน hypoplasia เนี่ยเป็นภาวะด้อยเจริญของอวัยวะที่เป็นมาแต่แรกตั้งแต่เริ่มสร้างอวัยวะนั้นมาก็เป็นเลยคือไม่เคยมีขนาดปกติมาก่อนเลยตัวอย่างโรคในกลุ่มนี้ก็คือ mandibular hypoplasia อย่างเช่นที่มันเกิดในโรค Pierre-Robin sequence โรคนี้เนี่ยผู้ป่วยจะมีปัญหาทางเดินหายใจอุดตันนะครับพวกเราควรจะต้องรู้จัก congenital craniofacial anomaly กลุ่มที่4เรียกว่า neoplasia hyperplasia เป็นกลุ่มที่แสดงออกด้วยการมีอวัยวะหรือส่วนบนใบหน้าที่ใหญ่กว่าปกติหากเป็น hyperplasia อวัยวะหรือส่วนนั้นเนี่ยมันจะมีการเติบโตใหญ่ขึ้นจนผิดปกติแล้วก็เป็นตั้งแต่เกิดมาเลยเช่นโรค neurofibromatosis type 1แล้วก็ vascular malformation ประเภทต่างๆถ้าเป็น neoplasia อวัยวะหรือส่วนของใบหน้าหรือศีรษะที่เป็นโรคเนี่ยจริงๆแล้วเคยปกติมาก่อนแล้วก็มีเนื้อเยื่อที่ผิดปกติเกิดการเพิ่มจำนวนมากขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นเนื้องอกก็คือพวก facial bone tumor ทั้งหลายกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่5เป็นกลุ่ม unclassified กลุ่มนี้มีไว้สำหรับโรคอะไรก็ตามที่มันจัดเข้าพวกไม่ได้กับ4กลุ่มแรกตัวอย่างเช่น microtia frontoethmoidal encephalomenincocele อันนี้เป็นโรคงวงช้างที่พบมากในบ้านเรา frontonasal dysplasia
สำหรับบทนี้พวกเราจะเห็นได้ว่ามีโรคมีกลุ่มอาการที่ทำให้เกิดความผิดปกติผิดรูปกับใบหน้าและศีรษะมากมายหลายชนิดนะครับแบ่งเป็นทั้ง congenital และ acquired congenital นี่ก็มี 5 กลุ่มย่อยหากพวกเรามีความสนใจที่จะทำความรู้จักกับแต่ละโรคแต่ละกลุ่มอาการเนี่ยก็จำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมต่อไป